เจอกีตาร์เนี่ยมันเริ่มต้นมาอย่างไง1964หนังสือ IS 2 ฮิตเล่มแรกใครที่พกอันเนี้ยแล้วสมมุติว่าไปไหนสาวกรี๊ดเอางี้ดีกว่าน่าจะ 90% ของศิลปินทั้งประเทศก็เริ่มต้นจากหนังสือ The Guitar นี่แหละฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการใหม่ของ Songman แล้วก็ Songtopia นะครับนี่คือ Hit Story ครับทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวครับเราอยากทำเรื่องนี้อยากทำรายการนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราเชื่อว่าคือจริงๆในแวดวงเพลงหรือในแวดวง Entertainment เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีเรื่องราวฮิตที่มันอยู่ในความทรงจำของเราเยอะมากครับนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเรารู้ว่ามันฮิตแต่เราไม่รู้ว่าไอสิ่งฮิตเนี่ยมันมายังไงวะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวเหล่านี้ครับมาคุยนะครับกับคนที่เป็นแขกรับเชิญของเราในแต่ละเรื่องนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทั้งความสนุกด้วยผมว่าได้เรื่องบางทีได้ไอเดียด้วยแล้วก็ได้เรื่องของอินสปิเรชันด้วยนะครับอย่าง EP แรกวันนี้ของ History เนี่ยต้องบอกว่าผมเชื่อว่าในเมืองไทยตลอดระยะเวลา50ปีที่ผ่านมาหนังสือเล่มหนึ่งที่เวลาเราเปิดแล้วเราก็จะแบบดูคอร์ดในนั้นเลือกเพลงฮิตเล่นกีตาร์ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นกีตาร์เป็นบ้างนะครับจากหนังสือเล่มนี้เหมือนกันครับวันนี้ History ของเราก็เลยอยากคุยถึงเรื่องราวของ The Guitar ครับผมเชื่อว่าเป็นทั้งหนังสือเล่มแรกของคนเล่นดนตรีหลายๆคนแล้วก็เป็นทั้งครูนะครับของนักดนตรีหลายๆคนในบ้านเราด้วยนะครับตั้งแต่ระดับซูเปอร์สตาร์จนไปถึงระดับบิ๊กินเนอร์ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้แขกรับเชิญของเราครับอยู่กับผมเรียบร้อยพี่บุ๋มครับปิยวรรณวงศ์สว่างครับผมเชื่อว่าวัยรุ่นหลายต่อหลายรุ่นนะหลายเจเนอเรชันนะผมว่าฝึกกีตาร์จากหนังสือเล่มนี้เยอะมากนะเพราะว่าผมจำได้ว่าคืออย่างในยุคผมอะมันจะเป็นเล่มใหญ่แล้วนะมันจะเป็นเล่มใหญ่ๆพอเปิดไปปุ๊บมันจะมีแบบจับคอร์ดใช่ไหมมันแบบมันจะมีเหมือนรูปคอกีตาร์แล้วก็เป็นมีจุดให้เราจับแล้วก็ดีดก็ดันเป็นเพลงนั้นเฉยเลยมันเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ฝึกกันมานะครับคือถ้าเอาจุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะพี่บุ๋มเจอกีตาร์เนี่ยมันเริ่มต้นมายังไงครับในจุดเริ่มต้นของมันในยุคนั้นคือยุคของอาเล็กอาจจะต้องเท้าความไปถึงที่มาก่อนว่าเดอะกีตาร์มายังไงก็ต้องย้อนกลับไปว่าในสมัยยุค 60 นะยุคโกหลังวังยุคนั้นที่มันมีหนังเรื่องอันธพาลคลองเมือง2499ใช่นะฮะก็เขาเรียกว่าพวกโกหลังวังสมัยนั้นคุณพ่อผมเขาก็จัดรายการวิทยุอยู่นะฮะใช้ชื่อว่า Impressive Song ภาษาไทยก็แปลว่าเพลงประทับใจนะก็คือIS 2 ฮิตนั่นแหละซึ่งคุณพ่อก็จัดรายการเพลงสากลตอนนั้นแล้วก็ในสมัยนั้นเลยการจัดรายการวิทยุเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรเป็นสื่อที่สมัยนั้นมันก็ไม่มีอะไรวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ก็มีอยู่ไม่กี่สื่อใช่ไหมฮะแต่เวลามันออนแอร์ไปทีมันออนแอร์ทั่วประเทศเพราะมันเป็นระบบ AM นะคะคือได้ยินหมดหัวเหนือจดใต้ก็จะได้ยินในรายการที่คุณพ่อเขาออกเนี่ยก็เขาก็เปิดแต่เพลงฝรั่งตอนนั้นแล้วก็เขาเรียกอะไรได้รับความนิยมเยอะมากเพราะเขาก็จะมีกิมมิคการพูดโทนเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะแตกต่างจากดีเจคนอื่นๆในการจัดรายการตอนนั้นผมขออนุญาตพี่บุ๋มอะไรได้คุณพ่อเนี่ยใช้ชื่อในการก็คือเล็กวงสว่างดีเจเล็กวงสว่างแต่ว่ารายการชื่อIS Song Hits หรือว่า Impressive Song แล้วก็พอความที่แกมีกิมมิคในการจัดรายการที่มันไม่เหมือนใครโดดเด่นขึ้นมาก็ทุกคนก็ชอบมากแล้วก็เขาก็อาจจะเลือกเพลงดีอะไรเด็ดต่างๆแล้วก็คนก็เริ่มเขียนจดหมายเข้ามาอยากได้เนื้อร้องได้เนื้อร้องเพลงนะคะก็เข้ามาเยอะเลยนี้คุณพ่อเขาก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นทำหนังสือรวมเล่มดีกว่าเป็นรวมแต่เนื้อเพลงเพราะสมัยนั้นมันไม่มีอะไรเลยคนอยากจะร้องฟังเพลงฝรั่งร้องไม่ถูกคือยุคนั้นสื่อมันไม่มีมันไม่มีเนื้อคือต้องนึกก่อนว่ามันไม่ได้มีแบบ Google มันไม่ได้มีแบบเสิร์ชง่ายคือยุคนั้นมันไม่มีอะไรเลยจริงๆฟังแล้วก็ร้องงูดำน้ำไปเรื่อยเปื่อยก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะก็อยากจะได้เนื้อเพลงคุณพ่อก็เลยมีไอเดียว่างั้นทำหนังสือเพลงดีกว่าแล้วก็ใช้ชื่อหนังสือว่าชื่อเดียวกับรายการวิทยุคือ IS Song Hit อันนี้คือตอนนั้นคือจุดอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของหนังสือเพลงของวงการหนังสือแสดงว่าตอนแรกเนี่ย
อาเล็กเนี่ยคือเปิดเพลงอย่างเดียว เปิดเพลงอย่างเดียวเป็นดีเจ อ่าฮะแล้วไอ้ตอนที่ไปแกะ อ่ะ เนื้อแกะคอร์ดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มันไปจ้างใครนะครับไป มีตั้งโอ้โหเยอะมีทูนฮิเลนยาซับก็เคยมานะ จริงเหรอ จริงๆ แล้วก็คนเก่งๆ แบบเยอะมากก็เป็นพวกมีตอนนั้นมีมิสเตอร์เฮเลนจำได้ ครับ อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นลูกครึ่งบ้างเป็นอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็มาเปิดเพลงแล้วฟังแล้วแกะเนื้อกัน รวมกันมาเป็นเล่ม เขียน ใช่ เหรอ ใช่ เออ ว่าไอเพลงอันนี้คืออะไรยังไงเพราะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะคือมันมีแต่แผ่นเสียงส่งมาให้เราใช่ไหมฮะ ครับ เวลาจะมาเปิดแล้วก็เอาแผ่นเสียงมาเล่น แล้วเนื้อเพลงจะเอามาจากไหนมันไม่มีก็ต้องแกะก็ต้องเอาฝรั่งหรือเอาอย่างเงี้ยนะฮะมาแกะเนื้อเพลงแล้วก็รวมเล่มแล้วเพลงไหนฮิตติดชาร์ตบิลบอร์ดหรือเพลงนี้ฮิตขอเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมารวมกันมันก็กลายเป็นหนังสือเพลงหนึ่งเล่ม เพราะว่าด้วยความที่ต้องใช้คำว่าเทสของอาเล็กอะด้วยความเป็นดีเจอยู่แล้ว ค่ะ ก็จะเลือกเพลงค่อนข้าง อาจจะเลือกเพลง ถูกใจ โดนใจชอบวิธีการจัดรายการเสียงนุ่มๆทุ้มๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีกิมมิคก็มีเสน่ห์ในการจัดรายการ พอไปจ้างให้คนเขียนเนื้อเพลงตอนนั้นมีคอร์ดดนตรีหรือยัง ยังไม่มีค่ะ ก็จะมีแต่ไอซองฮิตก็จะเป็นรวมเล่มที่เป็นเนื้อเพลงอย่างเดียว เป็นเพลงฝรั่งก่อนกิมมิคอีกอันนึงสำคัญของคุณพ่อก็คือว่าเขาก็จะพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเล่นเพลง Sad Movie นะ อยู่ที่หน้า102นะเปิดไปพร้อมกัน อันนี้คือที่สุดของความมาถูกต้อง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบ ขายของแบบไม่ต้องขายอ่ะ ก็ that's why มาถึงยิ่งดังกระหน่ำกันเข้าไปใหญ่อะไรประมาณเนี้ยคือเขาจะมีหลายสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มีสโลแกนของคุณพ่อถึงเป็นถ้าเราไม่ริแล้วใครจะเริ่มไงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อทำคือมาจากความครีเอทีฟของแกล้วนๆเลยอะแล้วทุกคนก็มานั่งรอแล้วสมมติ4 โมงเย็นรายการคุณพ่อจะมา ทุกคนก็มานั่งรอเอาหนังสือเดอะกีตาร์มาแหละ ครับ แล้วแกก็บอกอ่ะวันนี้หนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ออกแล้วนะ เป็นอันนี้เอาเปิดไปที่หน้านี้ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงพร้อมกันในอันนี้ ทุกคนก็คาราโอเกะคาราโอเกะในยุค 60 อารมณ์เหมือนกับแบบครูจัดรายการให้นักเรียน โดยมีหนังสือเล่มนี้เป็นตำ มี รา หนังสือเล่มนี้เป็นตำรา ทุกคนเปิดไปหน้านี้เดี๋ยวฉันจะเปิดเพลงนี้ให้ฟังแล้วร้องไปพร้อมๆกัน ร้อง นะ ไปพร้อมกันเป็นต้น โคตรเจ๋งเลยว่ะ ฉะนั้นคนก็จะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้คือได้เรียนภาษาอังกฤษจากเล่มนี้ แล้วหลายคนมากที่ผมได้ยินผู้ใหญ่พูดมาเขาก็จะพูดประมาณอย่างเงี้ยว่าเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษจากหนังสือเล่มนี้ร้องเพลงฝรั่งได้ก็เพราะหนังสือเล่มนี้ พี่บุ๋มจำได้ไหมครับว่าปีแรกครั้งแรกเล่มแรกคือปีไหน 1964 หนังสือ IS 1964 เล่มแรก 2507 ฮะ แชทถ้าเป็นพระเครื่องนี่โคตรขลังเลยอ่ะ มีหนังสือเนี่ย อันนี้คือเล่มแรก อันนี้คือหนังสือ IS เล่มแรก เดี๋ยวโอ้ยขออนุญาตนะครับ ฮะ อันนี้ห่อไว้อย่างดี ไม่กล้า ดู เปิ ดิ ไม่กล้าเหมือนกัน อ๋อ มันเล่มแค่นี้ เล่มเล็กๆ เล่มเล็กๆมากแล้วก็ เพราะยุคผมมันจะเป็นเล่มเล่มยัง ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะมีที่มาอีก อ๋อเหรอ ว่าทำไมถึงเล่มเล็กแบบนี้ เพราะว่าคุณพ่อเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยทุกคนเหมือนใส่กางเกงยีนส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพกอันเนี้ยไว้กระเป๋าหลัง ใส่ไว้แล้วก็พกไปไหนก็ได้ไงวิธีอยู่ตรงไหนก็ไปเปิดฟังแล้วก็พกได้เป็นสไตล์แบบพกพา portable อุ๊ยท่านคิดละเอียดมากนะ ละเอียดมาก เพราะว่าพี่บุ๋มบอกว่ายุคโกหลังวังไง ใช่ มันต้องแบบ เน็บจิโกเท่ๆ บุหรี่ก็จะเหน็บ นี่ บุหรี่เหน็บ เท่ๆ นี่หนังสือเพลงเหน็บนี่ ทีนี้พอสักพักมันก็จะเริ่มขยายเป็นเล่มนี้เราก็ถามอีกว่าแล้วทำไมมันถึงเล็กขนาดนี้แล้วมันจมไปกลายเป็นมาทำหนังสือเล่มนี้เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ ครับ เพื่อให้มันโผล่มาแล้วเห็นไอ้ซองฮิตโผล่มาจากกระเป๋าหลังฮะแล้วเห็นไอ้ซองฮิตแล้วใครที่พกอันเนี้ยแล้วสมมุติว่าไปไหนสาวกรี๊ดเอางี้ดีกว่าคือเป็นเทรนด์แฟชั่นในยุคนั้นที่ว่าต้องเป็น ว่า ของ จะต้อง ติด มีห ตั นัง ว สือ The Guitar ต้องมีหนังสือ IS Song Hit เหน็บข้างหลังปุ๊บรู้เลยโอ้โหคนนี้มีรสนิยมฟังเพลงฝรั่งเท่ป่ะเท่ป่ะ เฮ้ยโคตรครีเอทีฟเลยอะ สุด แล้วก็เหน็บกันหมดทุกคนยุคนั้นวัยรุ่นยุคนั้น เหมือนสมมติวัยรุ่นยุคเราสยามอะไรอย่างเงี้ยจะต้องอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ฮิตแล้วก็ใส่เหมือนกันใช่ป่ะอันนี้เหมือนกัน แต่ในยุคนั้นคือทุกคนจะต้องพกโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยก็จะพกปุ๊บให้มันเห็น แบบ IS IS 2 ฮิต ใช่ กลายเป็นแบรนด์เขาเรียกอะไรเป็น branding เป็นแบรนด์แฟชั่นแบรนด์หนึ่ง ใช่ เหมือนเวลาคุณเห็น Supreme เห็น ใช่ อะไรอย่างนี้ ใช่ประมาณ แต่ยุคนั้น นั้น คือ IS 2 ฮิต ประมาณนั้นคือ IS Song Hit เจ๋งว่าผมมีคำถามว่ายุคนั้นเนี่ย ผ
ผมใช้คำว่าเมืองไทยมันไม่มีหนังสือเพลงขายเหรอครับหรือช่วงนั้นก็ถ้าจำได้เนี่ยก็จะมีอยู่ current song hit กับ hit parade อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเขาก็ทำหนังสือเพลงมาก่อนคือมีแต่ว่ามีไม่กี่แบรนด์มีไม่กี่หัวแล้วของคุณพ่อเนี่ยก็มาทำตอนที่คุณพ่อจัดรายการแล้วก็มารวมเล่มเป็นหนังสือเหมือนกันแต่ข้อได้เปรียบคือเรามีสื่อวิทยุแล้วเราอาจจะเรื่องของการเลือกเพลงด้วยก็อาจจะมีส่วนการเลือกที่จะมาลงเพลงเพราะเพลงมันเยอะใช่ไหมฮะแล้วก็อาจจะต้องเลือกเพลงที่ฮิตโดนหรือเพราะหรือจะเป็นกระแสหรือจะดังอะไรประมาณนี้เข้ามาอยู่ในอันนี้พี่บุ๋มเคยถามคุณพ่อไหมว่าไอ้ช่วงแรกของการทำ IS Song Hit เนี่ยยอดขายยอดซื้อมันเยอะไหมสมัยนั้นเยอะมากเอาเป็นว่าพิมพ์เท่าไหร่ก็ขายหมดแล้วก็จะมีคนมารอที่โรงพิมพ์คือมารอแบบรอพิมพ์ยังไม่เสร็จเข้าเล่มก็ยืนรอพอจบปุ๊บขายเลยอะไรแนวเนี้ยเหมือนซื้อปลาที่ตลาดจับออกมาจากเรืออะไรแนวคือมารอกันแบบนั้นแล้วก็เอาเป็นว่าขายดีมากเท่าที่จำได้ก็คือขายดีแบบระเบิดถล่มทลายอะไรประมาณนี้แล้วก็กลายเป็นแฟชั่นก็เป็นแฟชั่นจากเล่มนี้ปี1964พี่บุ๋มบอกว่ามันเปลี่ยนขนาดเป็นไซส์ไหนไซส์นี้ไซส์นี้ซึ่งเนื้อหาเหมือนกันไหมฮะก็ยังเหมือนกันอยู่ก็เหมือนกันก็จะเป็นเรื่องของเพลงแล้วก็มีพวกบิลบอร์ดชาร์ตอะไรประมาณนี้ในนั้นแล้วก็เปรี้ยวกว่านั้นอีกก็จะมีประมาณว่าพอเป็นเพลงไทยใช่ไหมเป็นเพลงสากลบางทีเขาก็ไปแปลงเป็นเพลงไทยเป็นเขาเรียกร้อยแก้วร้อยกลองเป็นเหมือนแปลเนื้อแปลเนื้อคือความหมายแปลความหมายของเพลงครับเหมือนสอนภาษาอังกฤษมากเลยนะมันคือตำราเรียนเลยนะแต่ว่ามันเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ไงมันเป็นเพลงที่เราฟังได้ด้วยแล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ด้วยแล้วก็เป็นร้อยแก้วร้อยกลองอะไรประมาณนี้บางคนก็แต่งเป็นกลอนส่งมาอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วมันคือสมัยก่อนมันคลาสซี่มากนะทุกอย่างเป็นความคลาสสิกล้วนๆเลยโคตรเจ๋งเลยอันนี้อยู่ในช่วงประมาณปีไหนพี่บุ๋มน่าจะ60หมดเลยฮะเนี่ยน่าจะเพราะมันเริ่ม64ใช่ไหมก็ไล่ไป65 66 67 68อะไรประมาณเนี้ยฮะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอันนี้คือยังคงปีความเป็นผมใช้ว่าหัวยังเป็น IS Song Hit อยู่ใช่ดูหน้าปกดิโคตรคลาสสิกเลยElvis Presley อันนี้ The Beatles มี Elvis ก็ต้องมี The Beatles ดูดิแล้วนี่คือพี่บุ๋มเขาก็รักษาแบบไว้ให้คุณพ่ออย่างดีมากเลยนะแต่คนลุกจริงๆคนลุกจริงๆมันมาตั้งแต่ยุคแบบอันนี้น่าจะประมาณ70แล้วฮะนี่คือจุดเริ่มต้นของหนังสือเพลงสากลก่อนเริ่มต้นจากเพลงสากลก่อนแล้วพอมันเดินทางของ IS Song Hit ผมแล้วเดอะกีตาร์มันเริ่มมาอย่างไงคือตอนแรกมันเป็นแต่หนังสือเพลงใช่ไหมคะมีแต่เนื้อร้องแล้วคนก็ร้องคาราโอเกะนึกถึงเป็นคาราโอเกะไปก่อนเสร็จแล้วคุณพ่อคิดว่าเฮ้ยน่าจะมีเครื่องดนตรีสักชิ้นหนึ่งที่แบบว่าพกพาไปไหนได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะได้ร้องไปด้วยเล่นไปด้วยได้แนวนี้ก็คิดถึงว่าเราจะเอาเครื่องดนตรีอะไรดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยไปปิ๊งไอเดียว่าเอากีตาร์ดีกว่าเพราะว่ากีตาร์เนี่ยมันพกพาได้เล่นที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วก็คอร์ดของกีตาร์เนี่ยมันสามารถแอพพลายได้ในทุกเขาเรียกอะไรทุกเครื่องดนตรีเป็นคอร์ดเป็นโนคีย์บอร์ดก็ได้เป็นเบสก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอากีตาร์นี่แหละก็เลยตั้งชื่อว่าเดอะกีตาร์เป็นหนังสือเล่มใหม่หัวใหม่ชื่อว่าเดอะกีตาร์แต่เราก็เอาโลโก้ IS Song Hit นั้นไปแปะไว้ด้วยเพื่อจะได้รู้ว่ามันมาจากค่ายเดียวกันซึ่งความแปลกความต่างก่อนตอนแรกของเดอะกีตาร์ที่มีหัวIS Song Hit เนี่ยเพราะว่าให้รู้ว่ามันคือเนื้อเพลงเหมือนกันนะแต่มันเพิ่มเติมขึ้นไปก็คือมีคอร์ดกีตาร์ด้วยก็กลายเป็นหนังสือเพลงพร้อมคอร์ดกีตาร์เล่มแรกในประเทศไทยแล้วคอร์ดกีตาร์ไปเอามาจากไหนครับแกะสิคุณน้องเราต้องแกะก็คือแกะแบบเราต้องแกะฟังแล้วแกะใช่แต่ว่าคนที่แกะเนี่ยก็เก่งมากค่ะเป็นอาจารย์อยู่เป็นนักกีตาร์เป็นอาจารย์แหละถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจากนครหลวงการดนตรีมั้งสมัยก่อนนะแล้วก็อาจจะมีกีตาร์อีกแหละเป็นนักกีตาร์อีกหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เขาแกะแบบตรงที่สุดอ่ะคือจริงๆการแกะคอร์ดเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะแล้วแต่หูคนฟังใช่เพราะทุกวันนี้คือเปิดในอินเทอร์เน็ตนะเพลงเดียวกันก็จะมีหลายทางคอร์ดมากใช่แต่เขาเอาที่ตรงที่สุดคือเราจะเน้นว่าจะต้องตรงที่สุด
เพราะมันจะมีแบบจับแบบคอร์ดง่ายก็ได้ยากก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็จะเน้นขอให้มันฟังแล้วเล่นแล้วมันใช่แล้วมันคือใช่ออริจินอลใช่แล้วก็ในเล่มแรกเนี่ยมันก็จะมีสอนวิธีคือเล่มนี้สอนการเล่นกีตาร์เลยอ่ะตั้งแต่เล่มแรกก็คือจะสอนเลยว่าการจับคอร์ดยังไงคืออยากจะให้คนเล่นกีตาร์เป็นไปด้วยเอาจริงๆนะมันจะมีโมเดล business หนึ่งนะในยุคนี้หลังๆที่ผมจะได้ยินบ่อยๆคือการทำ business model ในเชิงความเป็น edutainment มันคือเรื่องของการเอาเรื่องของความรู้มาบวกกับ entertainment แล้วกลายเป็นโมเดล business ที่ออกไปนี่คือย้อนกลับไปประมาณ50 ปีนะใช่มันมาแล้วอะมาแล้วอเล็กทำแล้วมาแล้วโหดร้ายมากแล้วนี่คือเล่มแรกนี่คือเล่มแรกนี่ครับที่หายากมากแล้วคือโชคดีแตงกอดที่ได้กลับมาแสดงว่าตอนแรกพี่บุ๋มก็ไม่มีอ๋อเหรอไปเจอแล้วรุ่นพี่เขาไปหามาให้อ่ะคือน้ำตาจะไหลเนี่ย1 2 3 4 5นี่คือแบบกรี๊ดมากอ่ะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมไม่ได้แกะนะมันแกะมาอยู่แล้วไม่กล้าเปิดแรงอ่ะกลัวกาวมันหลุดมันสมัยก่อนคือหนังสือเนี่ยมันก็จะพิมพ์แบบใส่กาวเนาะใช่ค่ะนี่50 ปีนะกว่าปี50 กว่าปีอ๋อมันจะมีเหมือนแบบสอนวิธีเล่นกีตาร์ด้วยดูดิเอาแบบเปิดมาปุ๊บของฝากนักกีตาร์ก่อนเลยอ่ะอันนี้ให้ดูข้างในเดี๋ยวมาอินเสิร์ตอีกทีนะใช่ฮะมือสั่นเห็นป่ะเห็นว่ามือสั่นใช่ไหม เห็นว่ามือสั่นใช่ป่ะนี่ไม่ได้สั่นแบบอันนี้นะอ๋อแล้วก็จะมีที่การจับคอร์ดการเกาการอะไรใดๆนี่ครับนี่ให้ดูซึ่งยุคนั้นก็อันนี้ก็คือขึ้นวาดอะไรใช่ก็ต้องทำอาร์ตทำอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยอาร์ตตอนนั้นยังเป็นตัวพิมพ์อยู่เลยมั้งเป็นแบบเหมือนเขาเอามาจัดเรียงอะไรประมาณนี้แต่ว่าเพลงเนี่ยยังเป็นเพลงสากลยังเป็นเพลงสากลอยู่20 กว่าเล่มแรกเนี่ยยังจะเป็นเพลงสากลอยู่แต่เห็นไหมเขาจะมีวิธีจับคอร์ดแล้วก็เอาคอร์ดมาใส่ว่ามันเล่นตรงไหนมันดีดตรงไหนก็ต้องเปลี่ยนคอร์ดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาคอร์ดมาใส่เนื้อเพลงไอจุดดำๆเนี่ยมันคือนิ้วมันคือนิ้วคือเผื่อใครเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะอันนี้บอกเลยเพราะว่าผมก็เล่นไม่เป็นผมก็เล่นไม่เป็นจริงๆผมก็เล่นไม่เป็นแล้วผมก็ฝึกนี่แหละตอนม.3 ก็อารมณ์แบบอยากจีบหญิงอ่ะก็มาจับอย่างนี้มันได้ลองดูไปซื้อกีตาร์มาดูมันได้จริงแต่ว่ายังเป็นเพลงสากลเพลงสากลประมาณ20 กว่าเล่มแรกฮะยังเป็นเพลงสากลอยู่เพราะตอนนั้นกระแสเพลงสากลมันดังมากไงตอนปี69ใช่ไหมครับ69ใช่ไหมอันนี้เล่มแรกปี69เริ่มมายังเป็นเพลงสากลทั้งหมดปีแรกใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะในปีนั้นมันก็เริ่มเปลี่ยนแหละคิดว่าพอปี70พอดีอ่ะก็เป็นเพลงไทยทั้งเล่มคือเพราะตอนนั้นวงการเพลงไทยมันยังไม่ค่อยคือมันจะเป็นพวกเหมือนสไตล์ลูกทุ่งเท่าไหร่มันยังไม่ค่อยเป็นในช่วงยุค60ของบ้านเราใช่ไหมใช่คือทุกคนมันจะฟังแต่เพลงฝรั่งกันไงผมมีคำถามว่าแล้วเพลงที่รวบรวมในโอเค IS Song Hit รู้แล้วว่าอเล็กเนี่ยก็คือเอาเพลงที่ชอบแล้วก็ใช้อาศัยกลยุทธ์การจัดรายการไปด้วยแล้วก็อันนี้กลายมาเป็นมีคอร์ดด้วยแล้วการรวบรวมเพลงอะครับเลือกเพลงหรือสูตรเดียวกันใช่ถ้าพูดถึงเพลงฝรั่งก็อาจจะเป็นชาร์ตสมัยก่อนมันจะมีตอนนี้ก็น่าจะยังมีอยู่บิลบอร์ดชาร์ตมันจะเป็นของอเมริกาก็เขาจะจัดอันดับว่าเพลงไหนมาแรงฮิตอะไรประมาณนี้ใช่ก็ต้องสั่งแผ่นเสียงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอามาฟังว่ามันถูกใจแต่จริงๆแล้วอ่ะความดังของเมืองไทยอังกฤษอเมริกาไม่เหมือนกันนะคือบางทีบางเพลงมันจะฮิตที่อเมริกาบางเพลงฮิตที่นั่นแต่ว่าบ้านเราอาจจะฮิตอีกคนละเพลงซึ่งมันก็อยู่ที่ดีเจนั่นแหละเอาจริงๆก็อยู่ที่คุณพ่อนั่นแหละก็อาจจะเป็นคนจะพูดยังไงเป็นคนประเคนขึ้นพานอ่ะเขาคือผู้ทรงอิทธิพลน่ะเปิดเพลงนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาชอบอ่ะแล้วฟังแล้วอาจจะถูกหูกับคนอื่นก็มันก็เพราะทำอยู่กี่เล่มครับเดอะกีตาร์ในความเป็น20 กว่าเล่มประมาณ20 กว่าเล่มแล้วก็พอปี70เป๊ะเนี่ยตอนนั้นเพลงไทยเริ่มเข้ามาแล้ว The Impossible ใช่ไหมเริ่มมาแล้วก็จะเป็นอะไรสไตล์อะไรนะจรัญมโนเพชรเหรอสมัยก่อนที่บอกว่า70ต้นๆอะไรประมาณเนี้ยฮะ The Impossible Grand X Royal Strike แนวนั้นมาหมดแล้วมันก็เริ่มวิวัฒนาการขึ้นก็คือว่าหลังๆจากเดอะกีตาร์เนี่ยจะรวมแต่เพลงฝรั่งใช่ไหมฮะตอนนี้พอกระแสเพลงไทยเริ่มมาคุณพ่อก็เลยจับแยกเลยเดอะกีตาร์ก็เป็นเพลงไทยล้วนๆนะมันก็จะมีเล่มนึงจะเขียนว่ารวมเพลงไทยทั้งเล่มแล้วหลังจากนั้นก็ไทยหมดเลยแล้ว IS Song Hit ก็เป็นเพลงสากล
นี่มันก็จะแยกกันอย่างชัดเจนเลยว่า IS Song Hit คือเพลงสากล ครับ แล้วก็ The Guitar คือเพลงไทยหลังจากที่พอมันมี The Guitar ไปแล้วใช่ไหมฮะ ครับ หลังจากนั้นพอต่อให้เป็น IS Song Hit ก็จะเป็นมีคอร์ดด้วยกระแสเป็นไงอ่ะหมายถึงว่าโอเค IS Song Hit เรารู้อยู่แล้วว่ามันขายดีมากพอมันมาเป็น The Guitar แล้วดีกว่าไหมดีกว่าตอนเป็น IS Song Hit ไหมคือดีตามกระแสคนชอบเหมือนสมมติว่าช่วงนั้นสมมติเกาหลีมาอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้ยเกาหลีก็ดังอะไรแนวๆอย่างเงี้ยเหมือนอันนี้ยกตัวอย่างในยุคนี้นะฮะให้เห็นชัดๆก็คือสมัยก่อนคนฟังแต่เพลงสากลใช่ไหมเพลงสากลก็โอ้โหบูมมากใครฟังเพลงไทยนี่เชยไม่เท่ไม่เปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆเพลงไทยเริ่มออกเราเริ่มดีเริ่มแหมดีอิมอย่างเงี้ยใช่ไหมอะไรกินนู่นนี่นั่นนู่นคนก็เริ่มเทมาฟังเพลงไทยกลายเป็นสลับกันแล้วเพลงสากลก็เริ่มดรอปลงคนเริ่มฟังเพลงไทยเยอะขึ้นคือแสดงว่าในช่วงประมาณยุค70 80บ้านเราเนี่ยคือคนเริ่มหันมาฟังเพลงไทยเยอะขึ้น70ขึ้นไปเนี่ยคนฟังเพลงไทยเริ่มเยอะขึ้นจนกระทั่ง80เนี่ยมันมีทั้ง2กลุ่มเลยนะถ้า80เพลงสากลก็ฮิตเพลงไทยมันก็ฮิตกันแต่แบ่งกลุ่มเลยว่าอ้าวเธอเหมือนฟังเพลงไทยฟังเพลงสากลเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไปใช่ก็มันก็ออกมา along the way ด้วยกันทั้งคู่ดีทั้งคู่ไหมครับหมายถึงใครดีทั้งคู่แต่ The Guitar น่าจะดีมากกว่าเพราะว่าคนได้เล่นกีตาร์เยอะขึ้นแล้วเป็นเพลงไทยมันง่ายไงนึกออกไหมฮะเพราะยุค80 80มันเริ่มเป็นซินธิไซเซอร์เป็นแดนเดินอะไรใช่ไหมใช่ดิสโก้เริ่มมาแต่เพลงไทยมันก็ยังเป็นเริ่มเป็นค่ายเพลงแล้ว80นี่ก็เริ่มมีค่ายเพลงแล้วเดอะกีตาร์เล่มไซส์ฉบับกระเป๋าเนี่ยเดินทางมาอยู่นานขนาดไหนอะน่าจะประมาณปี80ถ้าจำได้เนี่ยก็คือว่าพอเล่มนี้ใช่ไหมคะก็คืออยากจะเปลี่ยนให้มันอ่านง่ายขึ้นแล้วเพราะสมัยก่อนที่บอกว่าทุกคนต้องเสียบกระเป๋าหลังใช่ไหมแต่ทีนี้เห็นไหมพอเนื้อหามันเริ่มเยอะแล้วมันน่าจะใส่ไม่ไหวเห็นไหมเล่มมันใช่เล่มมันหนาก็เลยเปลี่ยนปรับแล้วก็จะเปิดยังไงเขาก็มีกิมมิคอีกนะทำไมต้องไซส์นี้หมายถึงจากเดี๋ยวนะเปลี่ยนจากไซส์นี้มาเป็นไซส์นี้ที่มันหนาแล้วมันลำบากในการพกละถูกต้องคุณพ่อก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วมีกิมมิคอีกนะทำไมต้องเป็นไซส์นี้ตลกป่ะทำไมต้องเป็นไซส์พิสดารนี่มันไม่มีนะไม่มีคือปกติมันจะเป็น A1 ถูกต้องพิสดารไหมรู้ไหมทำไมก็เปิดมาแล้วอ่านเราก็ไม่ต้องพลิกไงเปิดดูได้เลยเก็ตป่ะเก็ตไหมถ้าเป็นหนังสือธรรมดามันไม่ยาวขนาดนี้ใช่ป่ะเปิดไปมันก็จะมันจะพับคืนมันจะพับคืนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เปิดไว้ดูได้เลยป่ะเล่นได้เลยไหมวางบนโต๊ะป่ะจบไม่ต้องเปลี่ยนหน้าด้วยอยู่ในหน้าเดียวกันจบในตัวเล่นจบเพลงไหมโดยที่ไม่ต้องพลิกแล้วหนังสือก็ไม่คืนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสั้นกว่านี้เห็นป่ะจะเป็นยังไงเห็นไหมผมไปอ่านข้อมูลเจอมาว่าในช่วงผมไม่แน่ใจว่าในช่วงของเดอะกีตาร์เล่มเล็กหรือเล่มใหญ่แต่เห็นบอกว่าแม้กระทั่งการแจกโปสเตอร์กับหนังสือเพลงเนี่ยอาเล็กก็เป็นคนเริ่มคนแรกใช่มีรูปศิลปินเยอะมากเลยนะแล้วก็เป็นโปสเตอร์แถบข้างในสมัยก่อนเขาก็ฮิตใช่ไหมพวกรูปอะไรพวกนี้กันแต่เมื่อก่อนมันไม่มีใครกล้าแถมไม่มีเราแถมข้างในแถมไปแถมมากลายเป็นราชาโปสเตอร์ไปเลยเพราะว่าเยอะจัดมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากรู้เพราะว่าถ้าเราไปดูข้อมูลหรือไปตามบทสัมภาษณ์หรือเรื่องราวของหนังสือเดอะกีตาร์เราจะเห็นได้ว่าจะมีศิลปินหลายต่อหลายคนที่มักจะพูดถึงว่าเดอะกีตาร์เนี่ยเป็นเหมือนครูเป็นเหมือนตำราเล่มแรกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราได้แจกเขาไหมครับแจกใครฮะแจกศิลปินหรือเขาศึกษาของเขาเองคือจริงๆก็คนหลายคนมากเลยนะก่อนที่จะมาเป็นศิลปินอ่ะคือเท่าที่เข้าใจแล้วกันเอาเป็นว่าน่าจะ 90% ของศิลปินทั้งประเทศโดยส่วนมากอาจจะในยุคนั้นนะฮะก็เริ่มต้นจากหนังสือเดอะกีตาร์นี่แหละเพราะสมัยก่อนการไปเรียนอะไรมันอาจจะแพงไงจะเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแล้ว YouTube อะไรใดๆก็ไม่มีใช่ไหมมันก็เลยเป็นสื่อการเรียนการสอนอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เขาเริ่มเล่นจากหนังสือเล่มนี้พอเรียนจากหนังสือเล่มนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เก่งขึ้นแล้ววันหนึ่งมาเป็นศิลปินไปอยู่ค่ายเพลงวันหนึ่งมีรูปตัวเองมาอยู่บนปกกีตาร์นั่นคือความผูกพันของเขาที่เขาโตมาจากหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มที่คือครูเขาซึ่งศิลปินหลายคนมากๆตั้งแต่เด็กจนโตที่เราได้มีโอกาสไปเจอศิลปินก็ทุกคนก็จะพูดลักษณะแบบนี้ว่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้เป็นครูเขานะเป็นเพื่อนเขาเป็นอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาโตมาจากอันนี้แล้ววันหนึ่งเนื้อเพลงเขาได้มาอยู่ในหนังสือเล่มนี้อะไรเงี้ยคือแต่ก่อนเขาต้องหัดจากเพลงร้องเพลงคนอื่นใช่ไหมฮะแล้ววันเนี้ย
เฮ้ยเขาได้มาอยู่บนปกมันคือความผูกพันมันคือความภูมิใจต่างๆที่มีให้มันไม่ใช่แค่หนังสือเพลงทั่วไปใช่ค่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในนี้มันเลยผูกพันกับศิลปินค่อนข้างจะเยอะมากๆถ้าเกิดนอกเหนือจากเรื่องการทำธุรกิจเรื่องของยอดขายอะไรต่างๆแล้วว่าวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งของเดอะกีตาร์มันคืออะไรครับสำหรับหนังสือเล่มนี้คือจริงๆเดอะกีตาร์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2พาร์ทใช่ไหมพาร์ทที่มันเป็นคอนเทนต์บทความอะไรต่างๆก็อาจจะให้ความรู้สอนนะฮะแล้วก็เป็นแค่เป็นสื่อเป็นสเตจที่จะโปรโมทศิลปินต่างๆด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของการเนื้อเพลงพร้อมคอร์ดกีตาร์อะไรต่างๆมันก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนี่มันก็จะให้ทั้งความรู้ทั้งความบันเทิงอ่ะพูดง่ายๆแต่ว่าในยุคแรกเนี่ยมันจะมีมันนี่ไงมันจะมีอย่างนี้ด้วยเหรอใช่เพลงตามคำขอใช่มีทุกอย่างคือคอลัมน์จะมีเยอะมากก็น่าอ่านมันก็เป็นเหมือนเอนเตอร์เทนเมนต์หนึ่งนะฮะแสดงว่าพอมาเป็นเล่มใหญ่มันไม่ใช่แค่หนังสือที่มีเนื้อเพลงกับคอร์ดมันมีคอนเทนต์มันมีบทความเยอะแยะมากมายจริงๆมันมีตั้งแต่เล่มเล็กแล้วค่ะเล่มเล็กก็จะสอนเป็นพวกมีตั้งแต่มีปรัชนีกีตาร์มีอะไรอย่างเงี้ยสอนวิธีจับนู้นจับนี้เวลาจะลีดเพลงดนตรีบางคนอ่านโน้ตไม่ออกเขาก็เป็นแท็บให้คนแบบว่าจับยังไงเล่นยังไงให้มันง่ายขึ้นอ่ะคือเป็นจะบอกว่าไงเป็นอย่างครบวงจรอ่ะเป็นครูเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นทุกอย่างให้กับนักดนตรีหรือคนที่สนใจดนตรีในยุคนั้นแล้วก็ความพิเศษของเดอะกีตาร์อีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเราจะลงเนื้อเพลงใครอ่ะปกติเขาจะลงเนื้อเพลงแล้วจะเล่นแต่เดอะกีตาร์ไม่ใช่เดอะกีตาร์จะให้เครดิตเสมอสำหรับเพลงนั้นๆเช่นเนื้อร้องใครแต่งทำนองใครแต่งเรียบเรียงโดยใครศิลปินคือใครผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือเราให้เกียรติคนทำเพลงมากๆนี่คืออย่างหนึ่งที่ทำให้นี่คืออย่างหนึ่งที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างแล้วมันก็ทำให้ผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คนดนตรีบ้านเราผมใช้คำว่าเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเดอะกีตาร์ใช่เป็นหนังสือที่มีคุณค่าสำหรับเขาไงเราไม่ใช่ศิลปินแต่ว่าเรามีชื่ออยู่ในนั้นน่ะแค่นั้นน่ะเราก็ภูมิใจแล้วสมมติเราเป็นคนแต่งเพลงเปิดไปคุณเล่นเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเห็นเราไม่ใช่ศิลปินใช่ศิลปินดังแต่เราอยู่เบื้องหลังอะแต่ชื่อเราอยู่ในเนี้ยมันแค่นี้มันก็ภูมิใจแล้วเราก็ให้เกียรติเขาด้วยผมถามได้ไหมมันมีอันหนึ่งที่ผมสงสัยเพราะว่าอันเนี้ยเด็กรูปนี้มายังไงพี่บุ๋มพอรู้ที่มาไหมรู้อันนี้ตอบได้คนอ่านเดอะกีตาร์นะนอกจากโลโก้ IS Song Hit นะที่มันชัดเจนมากๆนะมันอยู่มาตลอดมันจะมีรูปจำได้ใช่ไหมครับตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเห็นใครสักคนเนี่ยเห็นแค่ครึ่งตัวล่างอ่ะเห็นแค่ครึ่งล่างแล้วก็เนี่ยมีกีตาร์วางอยู่รูปนี้คืออะไรแล้วมันมายังไงพี่บุ๋มอันเนี้ยเหมือนคุณพ่อไปต่างประเทศมั้งไม่แน่ใจว่าไปอังกฤษหรือไปซัมแวร์เนี่ยแล้วเห็นอันเนี้ยแล้วอันเนี้ยมันมาจากหนังเรื่อง Some People มั้ง Some People แล้วก็จะมีไอ้โลโก้อันเนี้ยแล้วเขาก็ปิ๊งไอเดียเลยว่าเฮ้ยเอาอันนี้แหละคนถือกีตาร์เพราะมันคือเดอะกีตาร์เลยก็เลยเอาอันนั้นมาแอพพลายมาเป็นโลโก้จากเดอะกีตาร์ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีอีกหัวหนึ่งมั้งคือเดอะกีตาร์แม็กใช่อันนี้ก็คือเป็นต่อยอดพัฒนาการเป็นใช่ต่อยอดนี่เป็นการเดินทางของเดอะกีตาร์แล้วเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยพี่เรียนจบกลับมาจากต่างประเทศพอดีแต่ว่ายังไม่ได้มาทำงานกับที่บ้านเต็มตัวตอนนั้นก็เหมือนมาช่วยเขาแบบวีคละครั้งพี่ก็ทำงานที่ EMI เพลงสากลแล้วก็ต้องมาประชุมกับเขาเนี่ยอาทิตย์ละครั้งแล้วนี่พี่ประชุมเขาก็บอกว่าเนี่ยคนก็คอมเพลนมาเยอะว่าอยากจะเห็นคอร์ดแบบอยากจะให้หนังสือเนี่ยมันมีแต่คอร์ดเพลงเยอะๆอยากจะเล่นไม่อยากอ่านคอลัมน์แล้วก็จะมีจดหมายไปอีกกลุ่มนึงก็บอกว่าให้เพิ่มคอลัมน์นั้นคอลัมน์นี้มันน้อยเกินไปเนี่ยอ่าน2 หน้าหมดแล้วเพิ่มอีกอยากมีคอลัมน์นั้นคอลัมน์นี้คอมเมนต์นานาจิตตังคอมเมนต์ก็มากันด่ากันเยอะแยะมากมายก็ซัดออกมาเป็น2 ฝั่งเสร็จแล้วเราก็อยู่ในที่ประชุมแล้วก็เลยบอกว่าเอางี้งั้นแยกออกไปเลยดีกว่าเอาคอนเทนต์ที่เป็นอยู่ในหนังสือเดอะกีตาร์เนี่ยแยกไปทำแมกกาซีนซะใช้ชื่อว่าเดอะกีตาร์แม็กso MAG Mac ก็ย่อมาจากแมกกาซีนก็แยกไปเลยแล้วก็ยังเอาโลโก้คนถือกีตาร์อะไรใดๆตามไปด้วยนะไปก่อนส่วนไอ้ที่มันเป็นคอร์ดกีตาร์หนังสือเพลงก็เอาให้มันเต็มที่เลยคือทั้งเล่มเนี่ยไม่ต้องมีคอนเทนต์เลยให้เขาอ่านคุ้มให้เขาเล่นให้คุ้มไปเลย
แล้วคุณอยากจะไปอ่านคอนเทนต์คุณไปซื้ออีกเล่มหนึ่งถ้าคุณอยากจะเล่นคุณก็เล่นเล่มนี้เล่นให้มันจุใจไปเลยนะฮะก็เลยใช้ชื่อว่า The Guitar Express ซึ่งมันเป็นเพลงฮิตอะเหมือนกับเพลงออกมาปุ๊บเราลงเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยแยกเป็น The Guitar Mag นะฮะก็มาจาก The Guitar Magazine กับ The Guitar Express ซึ่งพอตอนแยกเนี่ยไอ้คำว่า The Guitar เฉยๆไม่มีละมันแยกออกเป็น2 หมวดอย่างนี้เหรอไม่มีแล้วก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็น The Guitar Express แล้วก็แต่ตอนนั้นพี่ไม่ได้ทำนะก็คือว่าพี่ชายเป็นคนดูก็คือเราแค่เข้าประชุมแล้วเราก็ให้ไอเดียไปเฉยแล้วก็ไปแยกกันแล้วก็พี่ชายพี่เขาก็เริ่มทำหนังสือ The Guitar Mag แสดงว่าตอนที่พี่บุ๋มเริ่มเข้ามาดูแลต่อค่ะก็มีการ rebranding ตัว The Guitar Mag ใช่แล้วตัว The Guitar Express ก็ทำเหมือนกันครับแต่ว่าเน้นเพลงอย่างเดียวเลยก็มีการรวมเพลงคือมันยังเดินทางของมันอยู่มันก็เดินทางของมันคือปกติเนี่ยบางทีสมัยก่อนเขาต้องออกอัลบั้มให้มันครบใช่ไหม10 เพลงบางทีมันดังแค่เพลง2 เพลงครับมันก็บางทีพูดง่ายๆมันก็เปลืองหน้ากระดาษเราก็เลยทำให้มันเป็นเหมือนเป็นเพลย์ลิสต์เป็นเหมือนเป็นคอลเลกชันเพลงให้มันมากขึ้นเหมือนเป็นแบบรวมแต่เพลงฮิตๆแล้วก็แยกไปมั่งเป็นรวมร็อกมั่งรวมอะคูสติกมั่งรวมเพลงอกหักมั่งรวมนู่นนี่นั่นโน่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีเล่มพิเศษขึ้นมาหรือว่ารวมพิเศษของศิลปินคนนี้ไปเลยอะไรเงี้ยอัศนีวสันต์อย่างพิเศษอะไรประมาณเงี้ยมันก็มีเหมือนเป็นคอลเลกชันให้มันมากขึ้นเพื่อให้เขาเปิดมาแล้วคุ้มไงเอ้ยรู้จักทุกเพลงอะไรเงี้ยไม่งั้นพอเปิดมาเพลงนี้รู้จักเพลงนี้ไม่รู้จักไม่คุ้มแหละก็ทำให้มันคุ้มมากขึ้นถ้าเราฟังเรื่องราวความฮิตของหนังสือเพลง The Guitar นะครับที่เริ่มมาจาก IS Song Hit จนมาเป็น The Guitar มาเป็น The Guitar Mag The Guitar Express โน่นนี่นั่นฟังดูมันสวยงามมากนะมันมีวันที่มันเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอเรื่องราวกระหน่ำบ้างไหมครับสำหรับ The Guitar ก็มีในช่วงที่ทุกคนก็เข้าใจนะมันเป็นธรรมชาติแหละว่ามีอยู่ก็ต้องดับไปมันก็เป็นเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์ที่มันค่อนข้างที่จะขาลงของมันจะมีช่วงที่เขาบอกว่าหนังสือกำลังจะตายอันนี้เราพูดกันตรงๆใช่ไหมเพราะว่ามันมาแทนที่ของอินเทอร์เน็ตออนไลน์โซเชียลมีเดียใช่ค่ะใช่วันนั้นเป็นยังไงบ้างก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับมันมากนะเพราะเรารู้ว่าเราจะเอามันรอดอ่ะคือหมายความว่าคือเราคิดนอกกรอบตลอดอ่ะหมายความว่าเวลาเราทำงานใช่ไหมอย่างเช่นเราทำสื่อสิ่งพิมพ์อยู่ดีๆกระโดดไปจัดอีเวนต์อยู่ดีๆกระโดดไปจัดงานนู้นที่นั้นนู้นแล้วเราก็ทำโปรดักชันด้วยเหมือนทำพวกรายการอะไรเอาไว้อยู่แล้วบางทีนะฮะเพราะเราแค่รู้สึกว่าทำไมเราถึงจะทำไม่ได้อะเพราะที่บ้านทำสื่อสิ่งพิมพ์เราต้องทำแต่สื่อสิ่งพิมพ์หรออะไรเงี้ยเราก็ทำสื่ออื่นก็ได้นี่เราทำอย่างอื่นบ้างก็ได้ทำไมเราต้องทำแต่อันนี้นะฮะเราก็เลยเริ่ม expand ไปทำอย่างอื่นไปทำเหมือนแบบว่าเรามีสตูดิโอถ่ายแฟชั่นมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็จากภาพนิ่งก็ลองมาเป็นรายการเป็นวิดีโอก็ลองทำอัดวิดีโอไปสอนนู่นสอนนี่ทำนู่นทำนี่ทีนี้พอโซเชียลมีเดียมันเข้ามาพอดีหนึ่งเรามีคอนเทนต์อยู่แล้วนึกออกไหมคะเรามีคอนเทนต์ที่ดีอยู่แล้วมันแค่ transform format สำหรับบุ๋มมันคือประมาณนั้นแต่ถามว่าทางธุรกิจมันเสียหายไหม yes มันเสียหายแน่นอนเพราะว่าเรามีเครื่องจักรตั้งหลายล้านใช่ไหมพิมพ์หนังสืออะไรต่างๆแล้วเราก็ได้อินคัมมาจากการขายหนังสือจริงๆหนังสือ The Guitar หรือหนังสือในเครือบุ๋มส่วนมากอะเราไม่ค่อยแคร์สปอนเซอร์เท่าไหร่นะเราจะได้เงินมาจากการขายหนังสือล้วนๆซึ่งอย่างหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาจะมีสปอนเซอร์เข้ามาเขาไม่ได้หมายหรือว่าจะขายหนังสือได้เยอะได้น้อยแต่เราเนี่ยมายเรื่องของการขายหนังสือเป็นหลักเพราะว่ารายได้หลักเราอยู่ที่คนซื้อหนังสือเราคือ direct consumer ใช่ฉะนั้นพอมันเริ่มลงแน่นอนยอดรายรับเราก็ลดลงค่อยๆหายไปที 30% 40% มันลดลงใช่ไหมฮะแต่ว่าความที่เราแอบทำอะไรพวกนี้ไว้อยู่แล้วเราก็มีกราฟิกอยู่แล้วแต่แค่เปลี่ยนจากกราฟิกที่มันอยู่ในหนังสือให้มาเป็นอยู่ในโลกออนไลน์มันก็คือคอนเทนต์เหมือนกันเพราะคนมันก็ยังอ่านอยู่แต่เพียงแต่แค่จากกระดาษอ่ะมันไปเป็นในโลกออนไลน์เป็นในโทรศัพท์มือถือแทนเราก็แค่ transform มันไปแล้วเราก็คงไว้ซึ่งไอ้พวกรายการที่ผมบอกว่าเคยถ่ายภาพนิ่งก็เรามาทำรายการเป็นวิดีโอแล้วก็เราทำกันมาเสร็จพอถึงเวลาปุ๊บเราก็ไอ้ตรงเนี้ยเข้าไปใส่มันก็เลยรอด
แต่พอเราต้องทำคอนเทนต์ที่ transform ไปสู่โซเชียลมีเดียมันคือฟรีมีเดียแล้วนะ ค่ะ มันมาอย่างไงทีนี้เราแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไง วิธีการเราก็แอพพลายไปทั้งสองอย่าง คือหมายความว่าจริงๆ The Guitar Mac วันนี้มันก็ยังอยู่ มันก็ยังอยู่ถามว่ามันอยู่ได้ด้วยยังไงบุ๋มมองว่าคนที่จะซื้อหนังสือจะต้องเป็นคนที่ใจรักหนังสือ แล้วเห็นคุณค่าของหนังสือ เราก็ไปเจาะคนที่เขาเห็นคุณค่าแล้วก็รักหนังสือ แล้วก็รักศิลปินฉะนั้นพอหนังสือมันเป็นมีการถ่ายทำใช่ไหมฮะเราสามารถให้เขาเห็นศิลปินที่เขาชอบประมาณนี้นะคะซึ่งอย่างสมมติว่าโอ้โหศิลปินดังๆเยอะแยะมากมายเลยมาขึ้นปกคุณชอบคุณซื้อปะซื้ออยู่แล้ว95 บาทคุณอยากเก็บปะโอ้ยซื้อ10 เล่มก็เป็นศิลปินที่ชอบใช่ถูกปะผมเป็นคนซื้อหนังสือ2 เล่มอยู่แล้วเล่มนึงอ่านเล่มนึงสะสมเราก็หาคนแบบคุณนี่แหละมาซื้อหนังสือเราเข้าใจไหมส่วนลูกค้าสปอนเซอร์เราก็แอพพลายไปทั้ง2 อย่างในเมื่อเราจะมานั่งลงแต่โฆษณาแต่หนังสือมันไม่ได้แต่กลายเป็นว่าเราขายไปด้วยกันเลยในโซเชียลมีเดียเราก็ขายได้เราก็ขายเป็นแพ็กเกจขายเป็นแพ็กไปเลยทั้งหนังสือทั้งสื่อออนไลน์ก็จะได้ทั้ง2 อย่างสำคัญที่สุดไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่จะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มหรือจะเป็นปริ้นท์หรือจะเป็นมีเดียเป็นไดอะล็อกอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญหัวใจสำคัญของการทำสื่อก็คือคอนเทนต์ถูกไหมฮะถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยเราสามารถที่จะแอพพลายไปได้ในทุกๆแพลตฟอร์มมันใช้เวลาในการปรับตัวและ transform ใช้เวลาเยอะมากเพราะว่ามันก็คือสิ่งใหม่ของเราใช่ไหมฮะเราก็อาจจะไม่ได้เก่งมากเรื่องของโอ้โหใช่ไหมฮะต้องมา Facebook นู้นนี่ในระยะแรกมันคือนับศูนย์นับหนึ่งพร้อมกันมันคือนับหนึ่งค่อยๆทำแต่พอสุดท้ายพอมันจับทิศจับทางได้อะมันก็ไปได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ดีเราก็อาจจะไม่ได้ห่วงเรื่องนี้มากแล้วเราก็มีงานอีเวนต์มีอะไรใดๆเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับโปรโมทตัวหนังสือเราไปด้วยในตัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เห็นบอกว่ามันจะมีพวกงานถ้าผมจะไม่มันจะมีงานอะไรนะ40 ปี The Legend of the Guitar อันนั้นน่ะทำเพื่อที่จะทริบิวให้คุณพ่อโดยตรงอันนั้นเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตเกิดมาไม่เคยจัดคอนเสิร์ตทำอีเวนต์ใดๆแล้วก็มีความคิดแค่แบบว่าอยู่ดีๆมันก็รู้สึกขึ้นมาว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตให้คุณพ่อมากแล้วก็แค่รู้สึกว่าอยากทำให้คุณพ่อเขารู้ว่าศิลปินหรือคนในวงการรักเขาแค่ไหนซึ่งเขาก็ช็อกนะตอนที่เราไปบอกเขาว่าเราจะไปทำให้เขาก็อึ้งเพราะเขาก็ไม่รู้ไงแต่เราอยากให้เขารู้เหมือนที่เรารู้อ่ะเพราะตั้งแต่เด็กจนโตเราสะสมคนรักเขาเยอะมากแต่เขาอาจจะไม่รู้ไงฮะแต่เราอะรู้มาตั้งแต่เด็กเราก็เลยแบบว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตอันเนี้ยจะดูซิว่ามันคือไม่ได้นึกว่ามันจะเยอะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเหมือนกันในตอนแรกนะฮะแต่คิดว่าจะรวบรวมให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่รวมศิลปินตั้งแต่ยุค70ถึงปัจจุบันตอนนั้นก็2010นะฮะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันคือบุ๋มก็แบ่งกันคนละครึ่งถ้าเป็นค่ายเพลงก็ให้พี่กดถ้าเป็นศิลปินที่เก่าๆหรืออะไรเงี้ยเรารู้จักก็โทรคุยคนนั้นคนนี้เขาก็จะคอนเน็กให้อยากได้คนนั้นคนนี้คอนเน็กเป็นใยแมงมุมปรากฏว่ามากันประมาณ300กว่าชีวิตแล้วก็มีตั้งแต่ชาตรี Pink Panther Freebird รู้จักว่า Royal Sprite อะไร Macintosh Forever โน่นนี่นั่นมาหมดทุกสิ่งในโลกแล้วก็แบ่งเป็น3วัน2วัน3เวทีแบ่งเวทีไปเลยเวทีนี้7080อันนี้8090มีก่อนการอีกนานมากแล้วก็ยุค2010ก็จะแบ่งไปเลยแล้วชอบคนไหนก็มาพี่ไมโครมาทั้งวงอ่ะเป็นไปได้ไงก่อนพี่เสกโลโซคือลิสต์รายชื่อนี่น้ำตาไหลอ่ะถ้าจะใช้เงินจ้างถ้าเกิดคุณนึกถึงศิลปินคนไหนในเมืองไทยวันนั้นมาหมดRS Grammy มาหมดแล้วตั้งแต่ยุคนั้นซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่านี่พูดไม่ได้เลยนะเพราะว่าไม่มีปัญญาไปจ้างถ้าคิดเป็นเรทศิลปินจริงๆอ่ะแต่ทุกคนมาให้ด้วยใจหมดเลยฮะผมถามได้ไหมครับตอนแรกที่จะจัดงานเนี่ยคิดไหมว่าศิลปินจะมาเยอะขนาดเอาจริงๆไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้แต่คิดว่าจะเอา70 80 90อันนี้คิดแล้วจะเอาคิดคอนเซปต์ไว้แต่ไม่ได้คิดว่าไม่นึกว่าจะมากันเยอะขนาดนี้จะล้นประเทศขนาดนี้แล้วก็มาแล้วจริงๆถ้าบุ๋มไม่หยุดมันมาอีกนะแต่สิ่งที่เศร้าใจที่สุด
เลยในชีวิตก็คือว่าคุณพ่อไม่มีโอกาสได้เห็น เพราะว่าคุณพ่อท่านเสียก่อนอันนี้คือพีคสุดอันนี้คือพีคสุดของที่สุดของแจ้คือตอนแรกอย่างที่พี่บุ๋มบอกว่าตั้งใจที่จะทำเป็นการ tribute ให้คุณพ่อเพื่อให้ แล้วก็อยากให้ท่านได้เห็นใช่ให้คุณพ่อขึ้นไปพูดบนเวทีอ่ะตอนกล่าวเปิดงานวันแรกอ่ะครับแล้วก็ให้เขาได้เห็นว่าเนี่ยศิลปินมารักเขาขนาดไหนมาเห็นสิ่งที่เขาทำเอาไว้เป็น legendary ขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้วก่อนงานเมื่อ2-3 อาทิตย์ท่านเสียก่อนซึ่งจอยนั่นแหละแต่ท่านก็มองจากสวรรค์นะท่านก็ hopefully yes หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็เลยมีคอนเสิร์ต45 ปีตามหลังมาอีกก็ตอนนี้จะกลายเป็นโอลิมปิกแล้วก็พยายามอยากจะจัดทุก5 ปีซึ่งแสดงว่าล่าสุดที่จัดไปก็คือ45 ปี45 ปีแสดงว่าถ้าพูดโอลิมปิกเดี๋ยวก็จะมี coming นี้ เร็วๆนี้ก็เป็น50 ปีก็จะเป็น50 ปีเป็น50 ปีเดอะกีตาร์50 ปี The Legend of the Guitar วันที่10 สิงหาปีนี้สิงหาใช่ปีนี้ที่ศูนย์ประชุมศิริกิติ์ล็อกตารางไว้ด้วยนะครับ ขออนุญาตไปเป็นส่วนหนึ่งในงานไม่จะบอกก่อนว่าจริงๆมันเป็นคอนเสิร์ตที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเอางี้ดีกว่าแล้วคือมันคือสุดยอดมากแล้วคือคุณพลาดไปแล้วชีวิตนี้คุณไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้อีกแล้วอะเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินตั้งแต่ยุคนั้นถึงยุคปัจจุบันในซีนที่ยูจะไม่เคยเห็นมาก่อนครึ่งศตวรรษของเดอะกีตาร์ใช่ค่ะมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วอะมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพี่บุ๋มพูดแบบนี้ก็แสดงว่ามันยิ่งจะไม่ธรรมดาเข้าไปใหญ่มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบอย่างครั้งที่เราที่จัด45 ปีฮะคนไม่ออกจากฮอลเลยนะแน่นฮอลตลอดแล้วอยู่12 ชั่วโมงคือมันสนุกมากจริงๆแต่บอกความสนุกไม่ได้คุณต้องไปเองอะแล้วคุณจะเข้าใจว่าเพราะอะไรมันถึงสนุกขนาดนี้50 ปีพี่บุ๋มจัดที่ไหนฮะจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮะแต่ผมแอบสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าโอเคละในเมื่อเราเจอปัญหาแล้วว่ายอดขายมันตกในความเป็นหนังสือเราพยายาม transform format มันถูกไหมครับใช่แล้วทำไมเราไม่หยุดทำหนังสือตราบใดที่ถ้าเราทำไปแล้วมันยังมีคนอยากจะเก็บมันไว้อะเราก็จะเก็บมันไว้จนกระทั่งแบบว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีร้านขายหนังสือวันนั้นเราอาจจะเลิกทำ completely เพราะไม่รู้จะไปวางที่ไหนครับแต่อันนี้เวลาเราขายหนังสือแล้วก็ยังไปวางตามร้านขายหนังสืออยู่แล้วก็พวกอาจจะสั่งมาทางออนไลน์อะไรประมาณนี้สั่งโดยตรงหรือ Shopee หรืออะไรใดๆอะไรเงี้ยก็คือซึ่งถ้าแฟนหนังสือมันหายแล้วเขาไม่ต้องการแล้วอะเราต้องยอมรับสภาพว่าถ้าเขาไม่ต้องการเราก็ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะจบตรงนั้นแต่วันนี้มันยังมีอยู่แล้วศิลปินทุกคนที่ได้มาขึ้นปกกับเราเขาก็เป็นเกียรติประวัติเขาอีกใช่ไหมเพราะในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอีกนานไหมที่หนังสือมันยังมีอยู่แต่จริงๆความเป็นเดอะกีตาร์มันผมต้องใช้คำว่าถ้าส่วนตัวผมนะคำศัพท์ส่วนตัวผมโคตรขลังเลยนะหมายถึงว่าแบบการที่ศิลปินสักวงหนึ่งหรือสักคนหนึ่งแล้วมีโอกาสได้ไปถ่ายปกหรือขึ้นกับเดอะกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันคือการสแตมป์อะไรบางอย่างอ่ะถูกต้องปึ้งมันเหมือนควอลิฟายอ่ะใช่มันเหมือนปึ้งโอเคยูไปต่อได้ละอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นความภูมิใจอีกเหมือนกันได้ขึ้นปกหนังสือเดอะกีตาร์ใช่ยูคิดดูซิว่าหนังสือมันจะไปอีกนานแค่ไหนเราไม่รู้แต่ทุกวันนี้ถ้ามันยังมีอยู่เราทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้จนกว่าเขาจะไม่ต้องการถ้าเขาไม่ต้องการเราก็ต้องยอมรับว่าโอเคมันไม่ได้แล้วเราต้องหยุดต้องพอเท่านั้นเองแต่ตราบใดที่มันยังได้อยู่เราก็พยายามค่อยๆทำต่อไปพี่บุ๋มเข้ามาเต็มตัวกับเดอะกีตาร์เนี่ยกี่ปีละ13 ปีประมาณ14 ปี13 ปี14 ปีได้ผมถามแบบนี้ได้ไหมเส้นทาง10 กว่าปีที่ผ่านมาสิ่งที่เราแบบพราวสุดสำหรับใจที่สุดหรอการมาดูแลเดอะกีตาร์มันคืออะไรดีใจที่เรายังจำให้หนังสือเล่มนี้มันยังอยู่ครับจากที่ตอนนั้นมา 7-8 ปีมันมีโอกาสจะไปแล้วตอนนั้นคืออีกนิดเดียวคือถ้าไม่มีใครทำต่อหนังสือเล่มนั้นจะหยุดไปแล้ว The Guitar Mag เมื่อย้อนไปตอนนั้นมันจะหยุดแหละแต่บุ๋มมาอาสาที่จะขอทำเล่มนี้ต่อแล้วเราก็รีแบรนดิ้งมันแล้วเราก็ทำให้มันโตขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ยังยาวนานมาถึงตรงนี้น่าจะเป็นความภูมิใจสูงสุดที่ทำงานมาแล้วฮะโคตรดีเลย
ก้าวต่อไปล่ะครับ next step ของ The Guitar Mat มันจะไปยังไงฮะ next step เราก็ต้องก้าวไปด้วยกันนะ คือถ้าไม่ทิ้งกันอยู่นะถ้าวงการไม่ทิ้งเราก็ไม่ทิ้งกัน เราก็จะคิดว่าเราก็คงจะก้าวไปด้วยกันแบบเนี้ยนะก็ถ้ามีโอกาสได้สร้างสรรค์สิ่งที่มันดีขึ้นในอนาคตเราก็จะทำนะอย่างคอนเสิร์ตที่พูดถึงคอนเสิร์ต50 ปีเป็นคอนเสิร์ตที่แบบอยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆนะหมายความว่าแล้วจะได้เห็นว่าการเดินทางของศิลปินมันเป็นยังไงความมีเสน่ห์มนต์ขลังของดนตรีมันคืออะไรแล้วความอันซีนที่คุณยังไม่เคยเห็นมาก่อนปรากฏการณ์ที่คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนมันจะเกิดขึ้นที่นี่เพราะเราก็คือปรากฏการณ์ที่จับทุกคนมารวมกันได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีอีเวนต์แบบนี้เพิ่มขึ้นถ้ามีโอกาสอะไรประมาณนี้แล้วก็น่าจะทำสื่อซัพพอร์ตศิลปินกับวงการให้ได้นานที่สุดและดีที่สุดเท่าที่จะทำได้สมมุติถ้าเกิดพี่บุ๋มเป็นตัวแทนตั้งแต่รุ่นคุณพ่อจนมาถึงรุ่นพี่บุ๋มเองอยากบอกอะไรกับแฟนๆของ The Guitar ทั้งหมดอันดับแรกก็ต้องขอบคุณเขาก่อนนะคะเพราะว่าคุณพ่อเคยพูดประโยคนี้ว่าถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีเราหมายความว่าศิลปินหลายร้อยคนที่เป็นแฟนหนังสือ The Guitar ก็จะขอบคุณ The Guitar มาตลอดว่าเป็นเหมือนครูเป็นเหมือนอะไรใดๆแต่คุณพ่อก็บอกว่าถ้า The Guitar ไม่มีศิลปินก็ไม่มี The Guitar เหมือนกันฉะนั้นขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเห็นหนังสือเล่มเห็นคุณค่าของหนังสือเล่มนี้นะคะก็น่าจะอยากจะขอบคุณศิลปินด้วยอยากจะขอบคุณทุกคนด้วยไม่มีคุณก็ไม่มีเราเหมือนกันนั้นเราก็ต้องเดินไปด้วยกันทั้งหมดคือเรื่องราวของ History The Guitar ครับแล้วก็อย่างที่บอกขอบคุณอีกครับพี่บุ๋มครับนะครับนี่คือ EP แรกของเราครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดคุณชอบนะครับก็เข้าไปติดตามได้นะครับถ้าเกิดคุณชอบเรื่องราวของ The Guitar Mag เนี่ยก็ในเพจ The Guitar Mag นะครับ IG Facebook YouTube TikTok นะครับ The Guitar Mag นะครับเดี๋ยวขึ้นบนหน้าจอบนคลิปไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับถ้าชอบนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเดินทางกับ EP ต่อๆไปนะครับด้วยการกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามบนซองโทเปียแล้วก็ซองแมนนะครับเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเจอกัน10 สิงหาคมย้ำอีกครั้งนะ10 สิงหาคมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ The Legend of the Guitar อันนี้คืองานครบรอบ50 ปีใช่มันมีช่องทางซื้อบัตรอะไรยังไงหรือติดตามเข้าไปในเพจหรือติดตามในเพจก่อนดีกว่าค่ะโอเคก็เข้าไปติดตามในเพจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่10 สิงหาคมได้เลยนะครับไปวันนี้ลาไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ